ที่ไม่ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรฉันขอคุยด้วย2-3 คำไม่มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำยอมมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งน้ำตาลงก็เห็นจะไปแต่เธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอคิดถึงเธออยู่เป็นประจำจนมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าข้าไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ที่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉันยังไงก็แล้วแต่เธอ Yeah baby Oh yeah กรุณาฟังให้จบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นเธอไปนะเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าครับไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครกับเธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ที่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉันก็แล้